ใบก็จะเป็นไงคะวิ่งเร็ว 5. ลมเบาๆอ่อนๆเรือใบเคลื่อนที่ช้าหรือเร็วคะช้าแล้วนักเรียนคิดว่าทิศทางของเรือใบแล่นไปตามทิศทางของลมหรือตรงข้ามกับทิศทางของลมคะไปทิศทางเดียวกันกับลมใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เราจะมาทดลองกันแรงของลมมีผลต่อการเคลื่อนที่ของสิ่งของหรือไม่เราจะเปลี่ยนจากเรือใบเป็นรถของเล่นกันนะคะโดยใช้แรงลมเดี๋ยวครูจะให้เธอประดิษฐ์รถของเล่นนะคะแล้วก็ใช้แรงลมจากลูกโป่งนะคะทำให้รถเคลื่อนที่พร้อมหรือยังคะทดลองกันเลยอุปกรณ์ทำนี้ครับ1ลูกชิ้น2หลอด3ฝา4ลูกโป่ง5กล่องนม6พลาสเตอร์7เทปใส8สายวัดมีปัญหาและอุปสรรคอะไรไหมคะ